โอ้โหว้าวว้าวโอ้ my god ไอแพนโอ้ my god อู้อู้ทำไมใช่ไม่ทราบเลยอู้ชงหลังกระด้างน้ำกระด้างมาเจอเป็นของน้ำ